ายุไต้ฝุ่นวิภาเริ่มก่อตัวขึ้นในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกและทวีกำลังแรงขึ้นอย่างรวดเร็วในฟิลิปปินส์เธอถูกเรียกว่าโกริงแต่ในไทยและจีนเรียกว่าวิภากลายเป็นหนึ่งในพายุหมุนที่รุนแรงที่สุดในรอบปีด้วยความเร็วลมระดับซูเปอร์ไต้ฝุ่นเมื่อไต้ฝุ่นวิภาเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งประชาชนในเส้นทางต้องเตรียมรับมือกับพายุที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่พายุซาวมายในปี 2549 ใช้ฝั่งประเทศจีนต้องรับแรงกระแทกจากพายุลูกนี้น้ำท่วมวาตภัยและคลื่นสูงสร้างความเสียหายอย่างหนัก